ดีครับทุกคนวันนี้พามาดูสองผัวเมียมันตกปลาท่ามกลางคลื่นมหาสมุทรไม่รู้จะได้ปลาหรือเปล่านะครับคอยดูกันไหมอุ้ยคลื่นแรงฮะยอดนะดูนี่นั่งตกปลาชิวๆครับโอ้โหเสียงคลื่นครับผมมือจะได้ป่ะน่าจะได้นะโอเคครับสวัสดีครับ